สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับมิสเตอร์เลดผิดมิสเตอร์ถูกแล้วนี่ว่ะมิสเตอร์แคนชแนลทีเฮดนะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านแนวโมเดิร์นแต่ไม่รู้ว่าโมเดิร์นจริงหรือเปล่าเป็นบ้านแนวไม้เอาตัวรอดไม่ได้ไปก๊อปใครมาโอเคไม่มีลิงก์เลิงอะไรทั้งนั้นผมคิดเองไปกันเลยอินโทรผมไม่ใส่นะขี้เกียจ กระตุกเลยอดีตกระตุกร้อยรอ รออย่างเดียวมาเข้ามาแล้วเราเกิดตรงนี้จำไว้ว่าเรามาเกิดตรงนี้อาจจะมีหลายคลิปหน่อยนะครับไปชิวๆตรงไงวะเดี๋ยวอ๋อนี่เดินไม่ค่อยถนัดเลยตอนนี้อย่าเพิ่งทำตามนะครับถ้าคุณอยากเอาไปทำในเซิร์ฟจริงๆก็อย่าทำเลยน่าเบื่อทำการเตรียมของตามนี้เลยนะครับคุณอยากให้บ้านคุณสีอะไรเอาตามนั้นเลยครับผมอยากได้ไม้นี่ฮะแล้วผมต้องเอาไม้อันนี้มาโอ๊กวูดแพงแล้วก็โอ๊กวูดแล้วก็อยู่ไหนโกสโตนโอ๊กอะไรสักอย่างนี่แหละฮะเตรียมของตามนี้เลยให้ทำการวางอันนี้ไป3 บล็อกนะครับก็ด้านนี้อีก3 บล็อกครับทำการขุดตรงกลางวางไม้ปิดไปอย่างนี้นะครับวางไม้ปิดไปอย่างนี้ขุดอันนี้มา2แล้วก็ทำเหมือนเดิมตอนนี้วาง1ด้านนี้มา2ครับบ้านออกโมเดิร์นหน่อยนิดๆนะอาจจะไม่ค่อยเหมือนมันเป็นบ้านโมเดิร์นแนวอเมริกันเข้าใจตรงกันนะบ้านแนวอเมริกันออกนิดๆอย่างน้อยบ้านหลังนี้ก็พอสวยหลังจากอย่างนี้ผิดทำผิดเลยต่อมา2ครับหลังจากเป็นอย่างนี้คุณจะได้รูปร่างแบบนี้นะครับถ้าคุณต่อไปอีก2 บล็อก3ดิคุณตามผมไว้นะครับเพราะคุณต้องทำหลังจากเป็นอย่างนี้ส่วนตรงนี้คุณก็ทุบวางโอ๊กวูด
ปิดไม้ไปตรงนี้เราจะไม่ใช้ มันก็จะมี2 ช่องให้คุณขุดตรงนี้ทิ้งวางเป็นช่องที่3รูปร่างก็จะได้อย่างนี้แล้วกี่นาทีแล้วนี่5 นาทีแล้ว คุณวางไม้ปิดไปเลยนะครับเป็นเลย35ให้รูปร่างก็เป็นอย่างนี้ถ้าคุณวางไม้ทำตามเป็นบันไดอย่างผมด้วยครับแล้วก็ปิดไม้ตรงนี้ไปนี่ก็เริ่มสวยแล้วใช่ไหมน่ารักขึ้นให้คุณเอากระจกไปใส่ใครทำตามไม่ทันก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะครับที่จะเป็นรูปร่างอย่างนี้เริ่มเหมือนบ้านโมเดิร์นแล้วใช่ไหมบ้านโมเดิร์นออกนิดตรงนี้ทำอย่างนี้ไว้ก่อนประตูยังไม่ใส่นะให้คุณเอาไม้ปิดหลังคาเพราะเราจะทำชั้น2นี่อันนี้ก็ได้ถ้าคุณเอาอันนี้ประยัดใส่นี้ก็จะแบบนี่บ้านก็จะแนวนี้เนาะบ้านออกไทยผสมโมเดิร์นออกแนวอเมริกันแค่นั้นแหละบ้านออกไทยออกอเมริกันอาจจะมี2-3ก็ได้นะกระตุก9 นาทีแล้วเอาสัก13 นาทีเนาะแล้วค่อย EP ที่2หลังจากได้บ้านแบบนี้แล้วนี่ก็จะเหมือนโมเดิร์นผสมไทยเนาะโมเดิร์นผสมไทยออกแนวอเมริกันหลังจากนี้คุณก็เอาไม้ต่อขึ้นมา3ตรงที่มันเป็นอย่างนี้คุณต่อมา3 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ได้อย่างนี้คุณเอาไม้ปิดเลยไม้ปิดมันไปเลยทำการเอาไม้ปิดไปเลยไหวเลยผมก็จะรีบสร้างหน่อย
อาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหน่อยเนาะมกตทมันก็ต้องทนโอ้ยกระตุกเขียดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เริ่มสวยแล้วใช่ไหมนี่ก็ทำการปิดกระจกไปเลยนี่งั้นปิดกระจกให้คุณทำการปิดกระจกเลยปิดกระจกไปเลยปิดแล้วก็ปิดยังแล้วก็ปิดลืมต่อตรงนี้ลืมต่อใครแล้วเนาะใกล้ได้ EP ที่2แล้วนี่เนาะเหมือนไหมไม่เหมือนยังหรือว่ายังให้เอาเส้นกลางครับต่อมาเป็นกดสตูให้ต่อมาด้วยกดสตูให้หลังคาเอาเป็นไม้ดำนะเพื่อความสวยหลังคาไม้ดำถ้าครับว่าเริ่มขี้เหร่เริ่มสวยก็บอกคอมเมนต์ด้วยนี่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้นี่บ้านแบบมันทุเรศยังไงทุเรศบอกไม่ถูกอะไรในความคิดผมมันทุเรศยังไงไม่รู้ผมแบบมันไม่มีตัวตนแล้วนี่เหมือนในตัวผมมันไม่มีตัวตนละเหมือนตัวผมไม่มีตัวตนอีกต่อไปกระบือหมดปับเนี่ยนี่ออกแนวโมเดิร์นมาให้คุณมาตรงนี้เว้นออกมาให้เป็นแนวนี้หาใหญ่แมงมุมไปต่อคลิปต่อไปเนาะบายกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วย